นึ่งข้าวค่อยโดยหอยนี่เนาะอาหารนะเพิ่นนี่อาหารสดๆจากบรรยากาศดีเลยสมัยแต่ก่อนนี่เขาเจ้าจะบ่มีสังกะสีนี่กำลังนึ่งข้าวนี่โอ้บ่มีเหล้าเนาะข้าวนี่ไว้ในนี้เลยเนาะในเมืองชายก้อยเฮากี้พวกสัมภาษณ์ได้พี่น้อยนี่นะมาตักน้ำนี่เนาะ อยู่บ้านได้เจ้าบ้านสแลนโอ้อยู่สแลนเพิ่นอาศัยอยู่กับแม่เฒ่าและกับหลานลูกชายเพิ่นแล้วก็ลูกสะใภ้เพิ่นแล้วขออนุญาตเด้อขึ้นไปเทิงเฮือนโอ้สมัยแต่เก่าเลยได้นี่ได้นี่เพิ่นเอาวายพี่น้อยมัดเอานี่เนาะฟันเจนี่ซุปไม้เข้าแล้วก็เอาวายนี่มัดจ้องเจพุ่นเจพี่แล้วก็ตัวนี้ก็คือแบบเฮาจ้องนะยันตกเด้ยันตกเฮือน บ้านชวนโอ้กำลังนึ่งข้าวนึ่งข้าวค่อยโดยค่อยโดยเนาะไม่เท่าบ่หนึ่งหาไผ่หนึ่งลูกไผ่หนึ่งตารางสตอเนี่ยนี่พี่น้องป้าสะอาดอลีเฮือนปะนี่ผู้สะอาดสะอาดดีพี่น้องจบงามอ๋อเนาะดุงนี่ดงแม่เต้ดงกระไดดังชกก่อนอันนี้ใส่ยังนี่เข้าป่ะเข้าแล้วมากี้จับกับบุญเบาอุนโจมยังกี้คักเนาะป้อเฮือนจะนี่คักเนาะยาวๆเลยแต่พูนหดพี่เดาเองทำยิงดงจะเมื่อเลยนี่หลังคานี่เพิ่นเอาไม้เห็ดพี่น้องเอาไม้มุงเลยฝาเฮือนหลังคามันนี่ไม้ซัฟฟ้าล้วนแล้วมาจากไม้พุงไม้พางเนาะเป็นที่ว่าบ่อนที่กระเจ้าตั้งเป็นเฮือนเป็นซานเนาะอาหารการกินพี่น้องหวายเนาะเป็นกินหวายนี่แหละเอกลักษณ์ของเผ่าบรูเฮาจะมีลักษณะคือจังซี่2 โมง 3 โมงเขาเจ้าจะเริ่มนึ่งข้าวเป่าไฟแต่เวียงแต่เว้นเนาะเพื่อจะไว้อยู่ไว้กินเวลาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าหรือว่าลูกเมียอย่างต่างๆกลับมาจากให้จากสวนก็ต้องได้กินข้าวกินน้ำเนาะเพราะว่าบางทีมันบ่มีไฟเด้บ่มีไฟบ่มีหยังก็ต้องได้นึ่งข้าวกินข้าวแต่เวียงแต่เว้นเนาะโอ้นั่งเฝ้าเลยเนาะแม่เฒ่าเนาะ จุตลอดเลยพี่น้องไงขอบใจเด้อแม่เฒ่าเด้ออันชวนเด้อนี่พี่น้องเบิ่งไม้พุงไม้พางวันนี้ คักอะลีย่างนี่ห้อยกรอโอ้นี่พี่น้องนี่พี่น้องหอยนี่เนาะอาหารนะเพิ่นนี่อาหารสดๆจากธรรมชาติก็คือหอยนี่เนาะน้ำหมวกนี่บางเทื่อก็ไว้เกลือหมูบางเทื่อเพิ่นก็ไว้ไปสระผมเนาะนี่มีผักหอมบ้านหางจระเข้อย่างต่างๆเพิ่นปะไว้ปลายซานของเพิ่นนี่เนาะโอ้โหใกล้ๆนี่กับเพิ่นปลูกไม้อันนั้นเนาะไม้ขยุงพี่น้องเต็มไปเลยนี่อยู่บรรยากาศทางด้านเทิงแนมฝากผมก็จะเห็นวิวของผาเนาะวิวของผาป่าไม้ที่สวยงามบ้านนี้มีประมาณ7-8 กว่าหลังคาเฮือนเนาะคักอะไรพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีเลยนี่พี่น้องอันนี้ก็แม่นเขาเจ้ารีไซเคิลมาจากไม้พุงไม้พางเนาะเน้นสมัยแต่ก่อนนี่เขาเจ้าจะบ่มีสังกะสีเนาะบางคนก็จะเอาไม้นี่แหละไม้พุงไม้พางบางคนก็จะเอาหญ้าคาหญ้าเฟกมามุงเฮ็ดเป็นที่ซนเป็นเฮือนเป็นซานเนาะนี่เป็นเอกลักษณ์เฮามาถ่ายวิถีชีวิตจะคือดังเดิมเพื่อจังซี่ไว้เพื่ออนาคตต่อหน้าก็อาจจะเพิ่นอาจจะได้สร้างรักปักฐานหรือว่าปลูกเฮือนหลังงามเนาะมีทอนไม้เฮือนไม้ซานครบแล้วก็เฮือนที่เป็นอดีตคือจังซี่ก็อาจจะบ่ลงเหลือให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมนี่ในสมัยแต่ก่อนพี่น้องนี่เขาเจ้าจะเอานี่เนาะอันนี้ก็คือหางโต้หางเตนพี่น้องแบบความนับถือของเขาเจ้าเอามาห้อยไว้ป้องกัน
ผีป้องกันสร้างอหยังต่างๆเนาะบนใบพาไว้หยังเพิ่นก็เน็บมีระบบระเบียบจัดแจงจากวัตถุดิบที่หาได้จากธรรมชาติก็คือไม้นี่อันนี้จะเป็นกระหยังนี่ก็คือเขาเจ้าไว้หูดเข้าในยามหูดเข้าเนาะถ้าว่าบ่ได้หูดเข้าแล้วก็จะเก็บห้อยไว้อยู่ในสางคือจังซี่คือเก่าเนาะเพราะว่าฮอดฤดูกาลใช้งานจะเอามาใช้หรือว่าเขาจะไปหาอยู่หากินเขาเจ้าก็จะใช้แนวอื่นเขาเจ้าจะใช้ตัวนี้อันนี้เขาจะเอาไปใส่หอยนั่นน่ะเนี่ยเลิกๆเขาเจ้าสารเลิกๆยาวๆคือจังซี่อันนี้คือภูมิปัญญาของชาวบ้านโดยที่ว่าเราบ่ต้องไปซื้ออุปกรณ์แบบเป็นพลาสติกอย่างต่างๆให้มันเปลืองเงินว่าซั่นซะเนาะหรือว่าเป็นสิ่งที่แบบเป็นสิ่งที่ทำลายมลพิษทางอากาศเนาะหรือว่าทางโลกเฮานี่แหละเจ้าก็จะใช้นี่แหละเป็นตัวนี้เอาถ้าสมมุติมันเก่ามานี่ก็มีแต่เฮาเอาไปให้หมูเฮ็ดเป็ดไก่เนาะโดยเฉพาะไก่ให้มันเฮ็ดเป็นห้างไก่ห้างหยังก็ได้เนาะโอเคเดี๋ยวลงเฮือนก่อนพี่น้องผมเบิ่งเฮือนเพิ่นนี่ต้องได้ค่อยๆลงเลยบ่ซั่นตกลงนี่น่ะพอแห้งโอ้เอาลานมันชวนช่องก่อนช่องเบิ่งยิง โอ้เท่าเอาลานได้เนาะเท่าแล้วก็เอาลานได้เพิ่นเอาลานได้พี่น้องเอ้ยอยู่ในเฮือนไปตักน้ำอยู่ไสนี่ตักน้ำอยู่ลุ่มบ่น้ำห้วยบ่บ่มีลูกสาวบ่บ่มีหรือว่าลูกสาวเอาผัวมันแหละเอาผัวแล้วแล้วเมื่อเฮือนผัวแล้วมื้อนี้เนาะแล้วบ่มีลูกมื้อนี้เนาะลูกชายดิบ่มีลูกชายมีล่ะยังน้อยๆบ่ใหญ่แล้วผัวแล้วเอาเมียแล้วคือบ่เอามาเฮือนซะเราทอดกี่ไปดุดนั่นดุดส่วนนั้นบ่แม่นชวนหันชวนพุ่นส่วนพุ่นนี่เฮาบ่ต้องเจ้าเอาลานอยู่เฮือนมีแล้วเนาะลูกไผมาเฮือนเนาะแต่ว่าเขาไปเฮ็ดเวียกแล้วเจ้าต้องได้เฮ็ดนึ่งข้าวท่าเอาลานเนาะเอาลานนี่พี่น้องไอ้เฒ่ากำลังนึ่งข้าวขออนุญาตได้มั้ยเฒ่าเด้อลูกหลานเบิ่งนี่เด้อนี่กำลังนึ่งข้าวนี่โอ้บ่มีเหล้าเนาะข้าวนี่ไว้ในนี้เลยเนาะนี่เขาเจ้าจะเอาข้าวนี่ไว้อยู่เฮือนเลยแหละพี่น้องก็กางมุ้งให้มันยันยุงกัดบ่ยันยุงกัดบ่กัดกันไก่หันกินยันไก่เขากินยันรวยจ้าเข้าใจได้มั้ยเฒ่าเด้อยอกโอ้คักเนาะนี่ว่าสิไปแล้วเพิ่นยังเห็นอันนี้งามๆอยู่นี่อันนี้เขาเอิ้นหยังอันนี้อะดื้ออันนี้ดิอะไรอะยังอะดื้ออันไหนเด้ตับเดยอันไหนเด้
อะไร อะไร นะ ตะวิ่ง ตะวิ่ง Ờ กระดงน่ะตะวิ่ง Ừ ติบโดยอะดื้อหลายแนวเนาะภาษาบรูเขาเนาะ Ờ เอาขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแห้งบ้านชวน Ờ พี่น้องมาหลายบ้านหลายเมืองหลายที่เขาก็ได้เฮียนฮู้ภาษาศัพท์ภาษาการปากเว้าของชาวบ้านพร้อมโอ้กำลังมาผู้เนาะลูกหลานเพิ่นกำลังมาแต่ให้แต่หน้าแต่สวนลูกไผ่เขาเจ้าได้ไหนเนาะกำลังมาเต็มเลยโอ้แม่นบอกลูกไผ่จะมาแล้วบ่นะฮะแม่นลูกไผ่เจ้าแม่นเลยเนาะมาแต่หากินน่ะเนาะพี่น้องมาแต่หาอยู่หากินแล้วผู้นั้นก็เริ่มมาแล้วแม่นลูกไผ่เจ้า ลูกพายเฮาอ่ะ หมดชองเลยคนนี้อ่ะ จะได้ลูกไผ่2 คนเลยเนาะมาแต่หากินเอานี่เนาะ จะหากินน่ะ ได้บ่แนวกินหันเบิ่งแน่ นั่นมีก่อนจุ๊ โอ้บัดบายซื้อ นี่แต่ลูกไผ่เขาเจ้ามาได้นี่เนาะลูกไผ่อยู่เฮือนนี่อีกออกเฮือนแล้วพี่น้องนี่อันนี้ก็ได้แล้วใส่เบิ่งนี่เด้อนี่เด้อยิงนี่เด้อลายลีพี่น้องผู้เต็มเลยเนาะไปซ่อนอยู่ห้วยบ่นี่ผู้ทั้งเหนียวทั้งปูทั้งปลาครบเลยบ่อนตักน้ำอยู่ลุ่มพุ่นบ่ไปเจ็ดเด้อบ่ไกลเนาะบ่อนตักน้ำนี่เนาะเป็นน้ำห้วยเนาะพี่น้องเลยน้ำห้วย บ้านเจ้ามูมี่เนาะไฟฟ้าเนาะมูมี่เลยไฟฟ้านี่ น้ำเนี่ยนะอึดนั่นน่ะลูกอึดเนาะพอกันยามกันเยอะ โยเจ๊เถอะเป็นไง ยั่วทำมาดาวพอกันเดือน6ได้จะได้งวย เดือน5เดือน6กับแห้งมันบ่ชะแนดงวยปลายอันไปเลย ก็งวยไปละหนึ่งพอก็ย่องสิพอแคบทางพูไปตักเอาอยู่พูน ป้าย่างมาพร้อม ป้าย่างเดือน4เดือน5น่ะแห้ง แห้ง คือว่าไปตักน้ำอยู่บ้านแคบทางพุ่น โอ้ยน้ำนี่โอ้ยระบาด เดี๋ยวต้มเลยเนาะ เราต้มมาได้ เดี๋ยวตูมเนาะ ต้มไหนแค่ ออกมาใส่เส้นทางนี้ให้ก่อน ในยุคสงครามฝรั่งบ่ได้พอมันรอได้บ้านนี้นะ อันนี้เลย บ้านเก่าบ้านดังเลย นั่นเนี่ยอะหังนาเนี่ยคือยุด ซอดบ้านประยุทธ์เขตชายแดนเราบ่าวพุ่นตักน้ำนี่ บ่น้ำนี่ โอ้ข้ามตัวนี้ไปบ่หมอมันมีอยู่แนวใต้อันนี้ของคนนี้ชาวบ้านนี่เนาะโอ้คักเว้ยบ้านอันนี้สายห้วยนี่บอนไต รักเลยเยอะเว้ย ใส่ความสามารถเฉพาะตัว ผีแล้วยันเตะมือ น้ำไม่ น้ำนี่ น้ำเนี่ยเขาเป็น น้ำออกโบเนาะ น้ำเดือดพัดราชื่ออันปึ๊ดนั่น บ่มีเนาะ บะหมี่เลยจากน้ำนี่ น้ำสดๆพี่น้องจากธรรมชาติบัดอาบได้อาบอยู่ใส่อยู่ลุ่มพุ่นตักมาตักอยู่นี่เดือน5เดือน6ละมดแง่หนู เนี่ยอันชาติน่ะดาวที่ตุนชาติมาเตะงวย แต่เต็งงวย ช่อยน่ะช่อย คัน คันโปรยงวยดาวไหนจะดาวไหนชาติ เป็นน้ำน้อย น้ำหองเหมือนน้ำโหย อย่าตัดมันเด้อป่าแถวนี้เด้อคันตัดนี่แล้วเลยบ่มีน้ำกินเลยนี่ ทางไห้นี่แห้งเต็กบ่ได้กินน้ำนี่น้ำมันมดเลยแต่ไม่มอมเลยนะ นายเมืองชายก้อยเฮากี้ดาวลูกตะวันใต้ชายละงูเนี่ยกี้ดาวไหนใต้บ่อันตะบนดาวไหนนี่ชาย แต่สมัยตะเก้าก็แห้งเนาะน้ำอยู่น้ำกินพัมพี่น้องเติบแต่ว่าเคยอยู่แล้วพ่ออยู่ไปเนาะเคยอยู่น้
เกยเอิดนึง เกยอาดนึงเก้นึงแต่บะ เก้นึง ลูกไผ่2คนเนาะหาออกเฮือนมาแล้ว แต่งมาพอออกเฮือนบ่มีพายุเลยนำเจ้า ยานึง เนี่ยกูนายเอาช่วยเห็นเด้ช่วยกูจีดน้ำ โอ้อีแม่น่ะเป็นแม่ไม้ โอ้แม่กะไม้ช่วยจีดแล้วไปจีดกระมอให้เนี่ย อ๋อเสียชีวิตกับปีกายนี้ ปีกายนี้โลด โอ้เพิ่นนั่น แล้วจะอยู่นำไม่เท่านั่นเนาะอยู่เฮือนนั่น อยู่กับยายเท่าหั่น ยายเท่าน่ะดิ อันอยู่อันกินได้ลูกเพ้อลูกเคยแน่ลูกสาวแน่ลูกไผ่กับลูกชายแบ่งบ่เขาแบ่งให้กินเนาะได้อาหารเนาะบีแบ่งให้กินนึ่งข้าวเอง นึ่งข้าวเอง เอาหลานเพิ่นนี่คือสิแม่น ให้หน้าเด้ตะชะได้ตะตั้งไรเต้ตะเบิ้นนึง ตะเบิ้นเนี่ยไอ้เจ้าอ๋อเอา เอา ลู ลู ก กเอาหลาน เอาลูกให้เอาหลานให้เขาแล้ว เอาหลานให้เขาเขาไปเฮ็ด ไปเฮ็ดนี่หาบได้พี่น้องเอ้ยมาอีดช่วยหน่อย เบิ้นกูดึงบึ้มกูดึงบึ้ม ชูห้าวถือพวกเรากระตุก พูดคนละตุกให้มา เบิ้นกูดึงบึ้มก่อนเลย แล้ว เราขยันแล้วเราเอามาพอดีแล้ว เดิงเบิ่ม มันก็หาบนักเบิ่งนักเบิ่งเบาแล้วเนาะ หิวคนละตุกคนละบ่ให้หิว กินเว้ยพี่น้องเยอะถือซอยเพิ่นเยอะถือครับมาน้ำกากินน้ำกินอยู่นี่เปยละเปยไปไหนเด้อเนาะ ตะเบิ้นเปิ้ลคือดาวไหน เปยไปแล้วอัน พี่เปิ้ลยังอีกพี่กระเปิ้ลดาวคือจะช่วย ช่วยไปลูกไผ่พวกสัมภาษณ์ได้พี่น้อยนี่นะมาตักน้ำนี่เนาะตักน้ำอยู่บ่อนที่เขาจะเอาไปตักนั่นแหละมันมีบ่อนเดียวเด้สายน้ำเขตนี่ถ้าว่าอันนี้เขาก็ได้บอกเขาเจ้าว่าห้ามบ่ให้เขาเจ้าว่าตัดไม้ทำลายป่าในเขตนี้ถ้าเขาตัดหมดแล้วมันจะบ่มีน้ำให้เขาเจ้ากินให้เขาเจ้าส้มไซเนาะมามีแต่ผู้คักๆนะนี่โอ้ยยังโยผู้ใดก็มีแต่ผู้น้ำหนักเบาๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของเขาเจ้าเพื่อจะได้หาบน้ำหาบในเส้นทางตรงนี้เป็นเส้นทางโฮจิมินห์สมัยแต่ก่อนนะนี่สังเกตรถจากทางที่เขาเจ้าปูนี่เนาะเอาขี้หินมาโถกแล้วก็ใส่คนเฮานี่แหละปูเกตเฮ็ดทางในสมัยแต่ก่อนในสมัยสงครามเนาะสามารถไปศึกษาประวัติศาสตร์ได้ตัวนี้นะไปพี่น้องพูดบนตักน้ำกับบักใส่ได้ลงแต่ร่องลุ่มพูอันนี้เพิ่นก็เพื่อสิหาบหอดแต่เฮาว่าสิขอปั่นน้ำเพิ่นพูดละตุกแต่เพิ่นว่าบ่ให้เพิ่นว่าเพิ่นเอาเองเพิ่นว่า เยอะห้ามเยอะหิ้วน้ำ ไม่หิวน้ำอีกบัดน้ำนี่สามารถจะใส่หมหดผักนี่ฮะอยู่เทิง เดินมาช่วยนี่เด้อปนมาคลายๆนะเพิ่นปะนี่โอ้สวนนี่ก็คักเนาะอะไรลงนั่นนี่ลงเงื่อนแล้ว ลงทางเลยพี่น้องเอ้ยลูกไฟมาล้างถ้วยเนาะมาหากินเนาะมาล้างถ้วยล้างบ่วงอย่าเข้าก็เข้าว่าได้ค่ากระเป๋านี่เพื่อเสด็จน้ำมากินเนาะไหมเนาะแต่ละมื้อไปห้ามในถุงมือบ่ตักถุงมือเนาะตอนเช้าก็ตักบ่มือตะตักถืออ่ะเราบ่ตักเราบ่มีน้ำกินเพิ่นว่านี่ค้างหดข้าวไว้แล้วก็ไปลูกไผ่มาแล้วก็ลูกไผ่เฮ็ดเวียกต่อหน้าที่ลูกไผ่เนาะนี่เนาะโอ้ได้ลูกจักคนเลย2มาพัวอยู่พี่ดนแล้วบ่6 ปีแล้วอยู่บ้านได้เจ้าบ้านสแลนโอ้อยู่สแลนมาพัวอยู่นี่เนาะ6 ปีได้ลูก2 คนแล้วพี่น้องไปได้มาอยู่พี่ม่วนบ่ฮะก็พออยู่เนาะเว้ามีครอบมีครัวแล้วก็พออยู่หมดได้พี่น้องเอ้ยอยู่บ้านสแลน นี่แหละเป็นไผ่ชนเผ่าบรูเวลาเขาจะแต่งโดนเขาจะแต่งมาเฮือน
เนาะมาอยู่เฮือนพ่อปู่แม่ย่าเวียกงานการสร้างก็ต้องได้เฮ็ดหมดเนาะบ้านนี้บ่มีไฟฟ้าเด้อพี่น้องเลยเนาะสัญญาณก็คือสิบ่มีหมู่บ้านแห่งนี้อันนี้แหละคือวิถีชีวิตที่บ่ตุกแล้วก็ทีมงานนำมาเก็บรูปภาพบรรยากาศคอยคำลงแรงให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมวิถีชีวิตเก่าแก่ดังเดิมย้อนยุคกลับไปน่าจะประมาณ 6-70 ปีขึ้นหลังท่านผู้ชมอันนี้ให้ลูกไผ่เพิ่นพี่น้องเพิ่นจะมีอยู่2ไผ่แม่กะไม้ที่เพิ่นไปตักน้ำเมื่อกี้นี่ผัวเพิ่นเสียบางปีกายนี้เนาะเพิ่นก็เลยได้อยู่กับแม่เฒ่าแล้วก็เอาหลานเรียกเพิ่นนะแล้วก็ลูกสะใภ้เพิ่น2คนก็จะออกเฮือนเนาะอยู่ต่างหากพิเศษก็คือเฮือนหลังนี้นี่อยู่ใกล้ๆกับแม่นี่แหละอันนี้ก็คือซีเมนต์สวนพักเพิ่นน้ำก็จะอยู่ทางด้านเทิงพี่แต่ว่าเป็นน้ำคันคายเพิ่นว่าก็เลยว่าบ่ได้เอามาสมไซมาอยู่มากินเนาะบ้านน้อยๆแต่เขาเจ้าดุมั่นได้พี่น้องมีมัดผักหอมผักกาดผักบัวผักนางตู้นางเลิศหมักหุ่งนี่เอกลักษณ์ซีเมนต์ต้นพร้าวต้นเดียวนี่เราเข้าก็เป็นเอกลักษณ์แห้งเลยเนาะเป็นสิ่งที่เฮ็ดขึ้นจากไม้รีไซเคิลเฮ็ดจากไม้โดยเฉพาะเป็นวัตถุดิบที่หาจากธรรมชาติเฮือนแม่จะอยู่หลังนี้อันนี้หลังเครื่องกลางนี่จะเป็นเฮือนแม่พ่อปู่แม่ย่าเพิ่นอาศัยอยู่กับแม่เฒ่าและก็หลานลูกสะใภ้ไปหาอยู่หากินที่ไปให้งานมาแล้วก็มาเอาลูกกินนมอยู่ในชนบทนี้เขาเจ้าจะแม่กลับมาแต่หน้าแต่สวนพุ่นแหละลูกสาวหรือว่าลูกชายจึงได้กินนมเนาะอยู่น้ำแม่เฒ่ากับแม่นกินข้าวมาแล้วเนาะมื้อเทื่อก็ย่ำต้มแล้วก็ป้อนไปบ่แม่นคือในเมืองนะท่านในเมืองนี่ต้องกินนมแบบสำเร็จรูปก็คือนมที่เขาเจ้าผลิตขึ้นมานะเป็นกล่องนมกล่องเลยอันนั้นก็ต้องได้หาเงินหลายๆเพื่อจะซื้อแต่ในชนบทนี้จะเอาตามตัวจริงวิถีชีวิตดั้งเดิมลำพังมาพอได้หาอยู่หากินนี่ก็เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวนี่ก็บ่ธรรมดาแล้วถ้าจะให้ไปซื้อนมอีกถือว่าแห้งซ้ำเติมเข้าไปอีกนี่อันนี้คือเฮือนหลังที่2ของอันนั้นเพิ่นของแม่เฒ่าเพิ่นนี่เนาะนี่เป็นเฮือนของลูกสะใภ้ผู้ที่2ผู้นี้เนาะนี่ก็จะมีสวนผักเป็นของไผของมันใกล้ๆเฮือนนี่มีสวนผักหญ้าค่าขี้เวลาหาอยู่หากินมาก็สามารถเอาผักบัวผักหอมอย่างต่างๆขึ้นไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้สบายเลยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือรูปภาพบรรยากาศเก็บมาฝากมาต้อนท่านผู้ชมและก็ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรายการทาง2วิถีลาวของบ่ตุกเนาะนี่เป็นบรรยากาศบ้านน้อยๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยเข้ามาแล้วก็มีแต่ความอบอุ่นความจริงใจยิ้มแย้มแจ่มใสของชาวบ้านอยู่ในเขตนี้ทางบ้านสกีเมืองเซโปนโอเคท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปที่บ่ตุกได้เดินทางเข้ามาซึ่งว่าหมู่บ้านแห่งนี้เนาะมีชื่อว่าบ้านสกีซึ่งเป็นบ้านสกีในอยู่ทางด้านในพี่มีประมาณ10หลังคาเรือนเป็นชนเผ่าบรูตรีเนาะติดชายแดนลาวเวียดนามซึ่งวิถีชีวิตของเขาเจ้าเขตนี่ก็ยังแบบเก่าดังเดิมกินน้ำห้วยอาบน้ำห้วยเนาะสมใช้วิถีชีวิตดังเดิมแต่ว่าเขาเจ้าก็ยังทางให้ปลูกข้าวแล้วก็ปัจจุบันนี้เขาเจ้าก็เริ่มปลูกมันเฮ็ดสวนมันเฮ็ดให้เขาเจ้านี่มีรายได้เข้ามาในหมู่บ้านนี้บ่มีไฟฟ้าบ่มีสัญญาณโทรศัพท์ซึ่งว่าถ้าใครได้เข้ามาเขตนี้แล้วตัดขาดจากโลกภายนอกแน่นอนแต่ว่าชาวบ้านนี่ก็ยังได้ออกไปเขตทางนอกเนาะเพื่อไปศึกษาวิถีชีวิตหรือว่าออกไปหาจับใจใช้สอยเพราะว่าสุขศาลาหรือว่าสาธารณสุขก็ห่างจากนี้ก็ประมาณ 5-6 กิโลเมตรเขาเจ้าก็สามารถขี่รถจักรยานพาหนะออกไปได้แต่เฉพาะในหมู่บ้านนี้บ่มีไฟฟ้าบ่มีหยังวิถีชีวิตยังดังเดิมย้อนยุคกลับไปน่าจะประมาณ 6-70 ปีขึ้นหลังเนาะก็โอเคพี่น้องก็หวังว่าคลิปวิดีโอของบัตุนี้จะให้สาระความรู้กับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมรายการทาง2วิถีลาวบ่น้อยก็หลายพบกันใหม่ในคลิปหน้าท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บัตุและก็ทีมงานขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสบายดี